Hello, my Muay Thai. Nope Star here at Sit Song Pinong Muay Thai camp. It's about 5 o'clock, and we just did the my Muay Thai tours here at Sit Song Pinong. And I'm sitting here. I've already introduced you guys, but his name is Monlit Sipodang, who is the head trainer here at Sit Song Pinong. I did a quick blog about him. As you might remember, he was the head trainer. He trained Nung Siam, Bunker, Jong Sanan, and a series of other champions. So I'm going to do the interview in Thai, and hopefully I can get a good subtitle in there. So anyway, สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับยินดีมากเลยที่มาได้นั่งคุยกับพี่เนี่ยอยากจะรู้ว่าพี่เนี่ยเมื่อก่อนสิบสองพี่น้องพี่ไปอยู่ที่ไหนครับเริ่มแรกที่ผมเข้ามาจะมาอยู่ค่ายมวยก็มีนักมวยรุ่นพี่แนะนำเข้ามาอยู่ค่ายมวยสิทธิ์พ่อแดงโดยการแนะนำของนักมวยรุ่นพี่ที่เอกสิทธิ์พ่อแดงเข้ามาในกรุงเทพแล้วนั้นกี่ปีแล้วนานแล้วนะครับก็ผมมาครั้งแรกที่กรุงเทพอายุ13อายุ13แต่ทุกวันนี้4ก็นานแล้วครับผมครับพี่แล้วพี่อยู่ที่ค่ายมวยนั้นนานเท่าไหร่ครับอยู่สิทธิ์พ่อแดงก็พี่ชกหรือเปล่าที่นู่นชกครับกันเข้ามาในกรุงเทพมาชกมวยเลยหนังสือครับเรียนหนังสือก็ชกก็หลายครั้งเกือบ100 ครั้ง90 กว่าครั้ง90 กว่าครั้งแต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่ครับแล้วพี่เป็นเทรนเนอร์นานหรือยังหลังจากนั้นยังอยู่ที่ค่ายมวยนั้นปะยังอยู่สิทธิ์พ่อแดงแต่สิทธิ์พ่อแดงก็ขายให้ขายที่นักมวยที่อยู่ในสิทธิ์พ่อแดงขายสิทธิ์พ่อแดงมาให้เสียฟิลิปวงที่แฟร์เทคครับผมแล้วผมก็ได้มาชกอยู่ที่แฟร์เทคประมาณ2 ครั้งแล้วก็ชกไม่ดีไปไม่ได้แล้วก็ต้องเลิกแล้วโดยการมาฝึกเป็นเทรนเนอร์รอบเป้าโดยมีหัวหน้าค่ายเก่าหัวหน้าค่ายสิทธิ์พ่อแดงเป็นคนเทรนสอนผมรอบเป้าแล้วเวลาพี่อยู่ที่แฟร์เทคพี่มีฝึกหลายคนใช่ไหมครับที่สำเร็จที่เป็นแชมป์หมดเลยครับก็หลายมีก็คนแรกที่รอบเป้าเป็นแชมป์ก็มีบุญเกิด105 ปอนด์สนามมวยด้านเมืองแล้วก็108 ปอนด์ที่สนามมวยลุมพินีบุญเกิดครับแล้วก็มีอีกหลายคนที่ชิงไม่ได้หลายครั้งที่ชิงแฟร์แท็กชิงไม่ได้ไพบูลย์ก็มีไพบูลย์ชิงน้ำหนักเคยชิง115 ปอนด์ของลุมพินีก็ไม่ได้มียกน้อยแฟร์แท็กชิงแชมป์116 ปอนด์ของลุมพินีได้แล้วมีที่ดังที่สุดก็คงเป็นของจงสนั่นหนุ่มแล้วหนุ่มเขาก็อยู่กับพี่อายุเท่าไหร่ครับตอนหนุ่มเข้ามานี่รู้สึกจะอายุ15ยังไม่เต็มดีครับ15ไม่เต็มดีเพราะช่วงอายุ16ปลายหนุ่มก็ต่อยเป็นแสนช่วงนั้นแสนไม่มีใครได้แสนเลยครับยากมากมันมีแต่มวยรุ่นซุปเปอร์สตาร์รุ่นเจริญทองนำขบวนโอโลโน่ก็มีซุปเปอร์เล็กพวกแสงเทียนน้อยยุคนั้นก็ถือว่าเป็นยุคที่ดีที่สุดของมวยไทยครับแล้วจงสนั่นเป็นตัวสุดท้ายที่ขึ้นมาได้ดังแล้วก็แสนครับตัวนั้นเป็นมวยที่แทรกขึ้นมาต่อยกับระดับพวกนี้ได้แต่ช่วงนั้นหนุ่มเขาชกกี่หนก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นจะเข้าถึงตรงนั้นก่อนอยู่บ้านนอก4 ครั้งบ้านนอกแล้วมาอยู่แฟร์แท็กผมเป็นคนสอนชกแถวตะเวนทัวร์บ้านนอก7เป็น11 ครั้งแล้วเข้ากรุงเทพครับเข้าลุมพินีรอเดี๋ยวนะขอโทษเขาชก11 ครั้งก่อนที่จะได้เงินครับก่อนจะเข้ากรุงเทพก่อนจะสตาร์ทที่ลุมพินี11 ครั้งบ้านนอก11 ครั้งชกน้อยมากน้อยคงไม่มีใครที่น้อยอย่างนั้นหรอกครับเพราะว่าเขาขึ้นไปด้วยความแข็งแรงและความที่ความดุของผมเขากลัวผมดุเขามากเพราะเขาไม่สู้ไม่ได้เขาต้องซ้อมมากเพื่อความแข็งแรงและรูปร่างเขาโตใช่ครับโตเป็นเด็กที่โตเร็วครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้เส้นของราชดำเนินใช่ไหมครับหรือลุมพินีครับแล้ว26 ปอนด์จากเทิดเกียรติ10 เทพพิทักษ์ครับนั้นแล้วก็ชกกี่ผลก่อนที่จะถึงนั้น16 ครั้ง16 ครั้งก่อนจะได้เส้นครับได้แชมเปี้ยนโอ้นี่ไวมากครับวันนั้นทำเร็วมากเพราะแต่ก่อนเนี่ยเสียกับทรงชัยเนี่ยเขาเป็นเหมือนพันธมิตรศึกแฟร์แท็กศึกวันทรงชัยเขาจะมีการแลกเปลี่ยนมวยได้มีการจ้างผู้ชกลักษณะจงสันจะเป็นมวยที่ขึ้นชั้นไม่ได้ต่อยแบบ
เหมือนซ้ำซากอ่ะดูตัวเก่งจะขึ้นเหมือนเดินบันไดอ่ะแล้วขึ้นทีก้าวที่3 ขั้นแต่จงสันขึ้นลิฟต์อ่ะปุ๊บแล้วผมทำพาร์ทผมทำแบบผ่านตลอดเขาต้องเก่งเลยแล้วเดี๋ยวนี้ที่ค่ายมวยที่นี่ก็มีนักมวยที่ก็ดังมากเรียกว่ามีหลายคนที่จะเริ่มขึ้นมีใครที่เด่นมากไหมครับที่ควรจะนักมวยควรจะรู้จักบ้างตอนนี้ถ้าพูดตามหลักรุ่นใหญ่ก็มีเข้มกับสิทธิชัยเข้มก็ต่อยมวยรอบวีสุตอนนี้แล้วเข้มนี่ก็อยู่กับพี่ตั้งแต่เด็กไม่เขาซื้อมาจากสอเพลินจิตครับซื้อมาคือเก่งเลยคือเขาเป็นมวยโตเราจะไปทำตลาดนอกทำตลาดนอกสิทธิชัยนี่ก็โตมาเราซื้อมาแต่ยังไม่เก่งแล้วผมมาแต่งที่นี่คือมาหัดเพิ่มเติมแล้วก็ตอนนี้ต่อยมวยรอบกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปรางวัล500,000แล้ววันที่18นี่ตัดเชือกตัวนี้จะต้องเป็นตัวที่แทนเข้มแล้วก็มีมาพิชิตสิทธิ์ของน้องคนมีเดชศักดามีเทวยิปที่เรากำลังทำขึ้นมาแล้วก็มีรุ่นน้องๆมีหลายคนรุ่นเด็กๆมีจอมโหดที่ดุเป็นมวยเด็กที่ชกน่ารักที่สุดในประเทศไทยจอมโหดมวย38-39เป็นมวยชกที่มีเสน่ห์คล้ายๆจงสนามตัวนี้โอเคคล้ายๆจงสนามครับผมดูครับเป็นผมพอดีเขาจะไปชกพรุ่งนี้ที่ต่างจังหวัดเลยถ้าเห็นซ้อมใหม่จะชอบเพราะชกเป้งเขาจะทำเป็นจงสนามปุ๊บแบบออกอาวุธแบบไม่รอแลมโบ้ครับดูครับตัวนี้ดูมากเป็นอีกตัวนึงที่คล้ายๆจงสนามใหม่ๆแล้วพี่ปีนี้ได้รางวัลเทรนเนอร์ยอดเยี่ยมผู้สื่อข่าวประเทศไทยก็พี่คิดว่ามันเทรนเนอร์ที่ดีเนี่ยต้องมีอะไรบ้างที่จะถึงจุดเหมือนของพี่นะเพราะเมื่อก่อนพี่เคยเล่าให้หมายฟังว่าใครก็ได้ล่อเป้าได้ครับแต่ไม่มีใครที่จะเป็นเทรนเนอร์ได้ถูกต้องเพราะว่าวิธีการล่อเป้ามันจะเป็นการล่อแบบใครเป็นคนไทยด้วยคิดล่อเป้าได้หมดแต่วิธีการล่อเป้าจะไม่ถูกต้องเพราะการวางเป้าการรับมันอาจจะไม่เข้าร่องเวลาเตะแล้ววิธีการจะมีล่อสั้นล่อยาวแล้วก็อย่างนี้ก็การเอาใจใส่เด็กต้องสำคัญมากหนึ่งซ้อมหนักเขาต้องกินให้ถูกวิธีโดยการอาจจะซ้อมเสร็จกินข้าวก่อนนอนต้องกินพวกแคลเซียมกินโปรตีนหรือน้ำหนักไม่ดีเราก็ต้องดูน้ำหนักเด็กขึ้นลงด้วยพอเราซ้อมมากน้ำหนักหายเพราะในตัวน้ำตาลมันออกเหนียวออกน้ำตาลมากเด็กอาจจะเพลียแล้วก็ต้องดูก็ต้องคือข้อสำคัญต้องดูต้องซ้อมมากได้เลยครับก็พี่นี่หมายก็ดีใจมากเลยที่มาวันนี้มาได้คุยกับพี่เพราะว่ามีหลายคนที่หมายอธิบายว่ามีหลายคนที่เรียนมวยมาจากหนุ่มจงสนั่นมีหลายคนเป็นร้อยเป็นพันคนที่เรียนมากับบุ้งเกิดแล้วพวกนั้นก็เปิดค่ายของเขาแล้วจริงๆทุกคนเนี่ยที่เรียนมวยไทยมาเวลาเขาเรียนการวิธีเตะวิธีเข่าศอกจริงๆเขาเรียนวิธีมาจากพี่เพราะก็ได้มาจากบุ้งเกิดก็ได้มาจากพี่แล้วทุกคนเนี่ยต้องขอบคุณพี่ที่ครับขอบคุณมากนะครับ